เฮลโลสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ชานี่นะคะวันนี้เรามาเจอกันในคลิปโฮมทัวร์ตามคำเรียกร้องของทุกคนนะคะวันนี้ไอซ์มาจัดให้แล้วซึ่งพูดเลยว่าไอซ์ตื่นเต้นมากคือไม่รู้ว่าทุกคนอยากดูอะไรกันแต่ก็ทำที่ดีสุดก็แล้วกันนะคะซึ่งจะขอบอกก่อนว่าที่ไอซ์มาเปิดโฮมทัวร์ให้ดูช้ามากเนี่ยเป็นเพราะว่าทางสามีของดิฉันเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยใดๆและความเป็นส่วนตัวใดๆก็เลยทำให้พี่โตเนี่ยไม่ได้สนับสนุนการโฮมทัวร์นี่คือการแอบโฮมทัวร์นะคะทุกคนก็เลยจะขอว่าจะไม่บอกว่าที่นี่คือหมู่บ้านอะไรโครงการอะไรหรือรายละเอียดใดๆจะขอไม่บอกนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปรู้ไปสืบไปทราบมาก็ไม่ต้องคอมเมนต์บอกเพื่อนนะคะเอาแค่ให้รู้ได้ใจว่าฉันรู้แล้วจะเป็นที่นี่แน่ๆเอาแบบรู้ในใจไม่ต้องคอมเมนต์บอกเพื่อนนะคะแล้วก็จริงๆส่วนหน่อยเองเนี่ยก็มีความว่ารอค่ะทุกคนอยากให้บ้านมันเรียบร้อยก่อนเซ็ตตัวก่อนแล้วค่อยมาถ่ายให้ดูซึ่งตอนเนี้ยอยู่มาจะครบปีแล้วมันยังไม่เซ็ตตัวมันยังไม่เรียบร้อยสักทีมันยังไม่เสร็จสักทีมันนู่นนี่นั่นตลอดเวลาก็คิดว่าแบบถ้าเกิดรอให้มันเรียบร้อยรอให้มันไม่รกรอให้มันไม่อะไรเนี่ยชาติดีไม่มีวันได้เปิดกันที่ว่ามาเปิดกันเลยละกันก็วันนี้นะคะเป็นการผักชีโรยหน้าคือมีการจัดบ้านแล้วจัดได้มากที่สุดได้เท่านี้ไปดูกันเลยค่ะเริ่มจากตรงนี้แหละตรงนี้เป็นมุมโถงของบ้านนะคะซึ่งพูดเลยว่าเป็นจุดที่ทำให้ไอซ์และพี่โตตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้เพราะทางเรามีความชอบโถงสูงและนี่คือโถงสูงมากสูงมากๆคือเป็นสิ่งที่ไอซ์ใฝ่ฝันแล้วก็เป็นสิ่งที่ไอซ์ชื่นชอบคือไอซ์กับพี่โตตะเวนไปดูหมู่บ้านหลายหมู่บ้านมากๆแล้วไอซ์ก็วอลแวร์ทุกหมู่บ้านที่ไปต้องเป็นหมู่บ้านที่มีโถงสูงถ้าไม่โถงสูงไอซ์ไม่เอาประสาทแดกเป็นบ้าต้องการโถงสูงเพราะมันรู้สึกแบบโถงแสงเยอะเข้ามาแล้วมันดูแบบอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็เลยแบบว่าก็เลยต้องเป็นบ้านโถงสูงซึ่งอันเนี้ยเป็นโถงสูงที่เราสองคนชอบแล้วก็ไม่มีข้อตินะตอนนั้นนะไม่มีข้อติมากที่สุดคือบางคนก็จะบอกว่าโถงสูงแต่เลเอาบ้านไม่ได้โถงสูงแต่นู่นนี่นั่นแต่ว่าอันเนี้ยแบบไม่มีอะไรที่ไอกับพี่โต้ไม่โอเคจริงๆไม่โอเคอย่างเดียวคือราคาแพงนะคะแต่ก็ได้ค่ะสุดท้ายจบลงเป็นอันนี้ที่โถงสูงมากแบบนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการตกแต่งนะคะตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นชั้นก็คือควรจะต้องมีของไปอยู่ในนั้นแต่จนถึงบัดนี้แล้วเนี่ยก็ยังไม่มีของไปอยู่ในนั้นแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดของไปอยู่ในนั้นก็จะมีการทำความสะอาดที่ยากลำบากมากๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเป็นของอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องแบบประมาณไหนซึ่งก็เลยปล่อยว่างเอาไว้แบบนี้ให้แบบว่าให้เหมือนว่าแบบจริงๆจะสวยแหละแต่ว่ายังสวยไม่เสร็จอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้จากที่มองเห็นขึ้นไปนะคะนี่คือเป็นการออกแบบของดีไซเนอร์ซึ่งพูดเลยว่าเก๋มากคุยนี่ตื่นเต้นมากมุมนี้บ้านนี้ดูสวยมากค่ะทุกคนต่อไปจะมานั่งรีวิวตรงนี้แล้วว่ามุมนี้ดูสวยดูโอ้อามมากซึ่งอันนี้เป็นเทเรสซึ่งเราทำการตกแต่งเพิ่มเติมเพราะว่าจริงๆแล้วว่าเทเรสตรงนี้ไม่มีอยู่จริงเป็นผนังทึบไปแต่ว่าอาทำการแบบว่าทำลายกำแพงนะคะแล้วก็ทำเป็นระเบียงขึ้นมาตรงนี้ซึ่งพูดเลยว่ามุมนี้สวยมากโอ้ my god ไม่เคยรู้มาก่อนว่าบ้านมีมุมนี้คือตรงนี้แบบเห็นทุกอย่างเห็นเทเรสซึ่งเทเรสเองก็ไม่เคยได้เปิดมาเลยตอนนี้ปิดอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาไม่เคยได้เปิดออกมามองข้างล่างเลยซึ่งถ้าเกิดว่าเปิดจากข้างบนมองลงมาก็จะเป็นวิวประมาณนี้ก็จะเห็นคนที่อยู่ข้างล่างสามารถโบกมือทักทายเซฮายได้เห็นทาปัสนอนอยู่อะไรอย่างนี้โดยจริงๆแล้วเหตุผลที่ไอไม่ได้เปิดเทเรสเลยเป็นเพราะว่ามีแมวค่ะแล้วคือตอนที่ซาซ่ามาถึงบ้านใหม่ๆซาซ่าเคยขึ้นไปชั้น2แล้วก็กระโดดมาตรงชั้นตรงนี้แล้วขากลับนางก็ทำท่าเหมือนจะกลับไม่ได้ทำหน้าตาแบบน่ากลัวตกมากๆเลยเหมือนแบบอย่างเงี้ยไอก็แบบโอ้ my god นั่งอยู่ที่โซฟากับพี่โต้งนี้แล้วก็มองขึ้นไปเห็นซาซ่าทำท่าน่ากลัวอย่างเนี้ยไอก็แบบเฮ้ยขึ้นไป rescue ซาซ่าซึ่งสุดท้ายก็ rescue มาได้ซาซ่าไม่ตกลงมาแต่ก็มีคนบอกนะคะว่าจริงๆถ้าเกิดแมวตกลงมามันจะไม่ตายแต่ฮัลโหลแมวตัวเท่านี้แล้วนี่มันสูงมากคือแบบไม่กล้าปล่อยให้ตกก็เลยเนี่ยปิดหน้าต่างปิดตรงนี้ตลอดเลยไม่ได้เปิดเลยค่ะแล้วเมื่อกี้พูดถึงการออกแบบก็จะขอยกเครดิตการออกแบบให้กับเพื่อนพี่โตนะคะชื่อพี่แจ็คกี้บริษัทของเขาคือมินาอินทีเรียดีไซน์ซึ่งเป็นคนออกแบบภายในบ้านนี้ทั้งหมดซึ่งพูดเลยว่าสวยมากคือสวยจริงคือมีความโมเดิร์นก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นเห็นปะมันจะมีการแบบว่าเป็นสีขาวดำแล้วก็แบบออกแบบมาได้แบบสวยงามมากๆคือตอนออกแบบก็จะต้องมานั่งจับเขาคุยนะคะว่าความต้องการของพี่โตคืออะไรความต้องการของไอซ์คืออะไรแล้วก็อินทีเรียเนี่ยเขาจะไปออกแบบมาให้เป็นความต้องการตรงกลางของ2คนแล้วเขาก็จะทำเป็นภาพ 3D ขึ้นแบบมาให้ดูก่อนนะคะว่าบ้านจะออกเป็นประมาณนี้ซึ่งบ้านของมันจริงๆก็มีความคล้ายกับทีที่เขาทำมาให้มากต่างก็ตรงที่ว่าตอนใช้ชีวิตอยู่จริงๆเนี่ยของมันจะเยอะมากเลยทุกคนซึ่งพูดถึงเรื่องดีไซน์ก็ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคนออกความคิดเห็นส่วนมากเป็นพี่โตค่ะเพราะว่าไอซ์ได้ทำการออกความคิดเห็นเรื่องโถงสูงไปแล้วไงเพราะฉะนั้นการออกแบบภายในต่างๆก็จะแบบให้เป็นพี่โตออกแบบไปเพราะว่าจริงๆแล้วพี่โตเป็นคนที่รสนิยมดีมากคือนางเทสดีนะคะก็จะแบบทำอะไรมันดูแพงคือที่บ้านดูแพงค่ะนี่เป็นเพราะพี่โตทุกคนว่าเป็นสิ่งที่พี่โตเขาต้องการซึ่งพี่โตเขาชอบศิลปะสไตล์ฝรั่งเศสเพราะว่าเขาไปเรียนที่ฝรั่งเศสมาเพราะฉะนั้นบ้านของไอซ์เนี่ยนะคะ
ผนังไม่ใช่ผนังธรรมดาค่ะผนังมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าลูกฟักซึ่งเป็นการยกเป็นการแกะสลักยึกเนี่ยสไตล์ฝรั่งเศสซึ่งทุกตรงที่เป็นผนังในบ้านของไอเป็นอย่างนี้หมดเลยก็ดูจะธรรมดาดูจะไม่มีอะไรใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าการยกผนังให้เป็นลูกฟักแบบเนี้ยมันแพงมากคือความสวยความอ่อนช้อยความใดๆเนี่ยนำมาซึ่งความเสียตังค์ เพราะว่าการยกลูกฟักให้มันสวยเนี่ยคือมันแพงมากถ้าเกิดว่าใช้เป็นแบบผนังธรรมดาแล้วก็ ติดคิ้วไปก็ได้แต่ว่านี่คือเป็นการแบบใช้ไม้ทำจริงๆนะคะมันก็เลยมีความว่าราคาสูงแต่ด้วยความว่ารู้สึกว่าบ้านน่ะซื้อครั้งเดียวมีอยู่หลังเดียวแล้วก็เจอหน้าบ้านทุกวันเพราะฉะนั้นน่ะจะสวยแล้วต้องสวยให้สุดต้องไปให้สุดก็เลยแบบกระจ้าอย่างเงี้ยค่ะโทนสีบ้านก็เช่นกันมีการคุมโทนนะคะเป็นขาวดำเทาน้ำตาลอะไรประมาณนี้จะไม่หลุดไปมากกว่านี้เพราะว่ามันจะมีเข้าแล้วก็ตามสมัยนิยมนะคะช่วงนี้เนี่ยใครทำบ้านต้องการให้สวยต้องการให้รวยต้องการให้ดูแพงก็จะต้องใช้เป็นหินอ่อนซึ่งบ้านไหนก็เช่นเดียวกันค่ะก็จะใช้หินอ่อนในการตกแต่งตรงนี้นะคะโต๊ะวางของก็เป็นหินอ่อนโซนชั้นล่างของบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ว่าแล้วก็มาไล่เป็นทีละโซนนะคะโซนนี้เป็นโซนที่เข้ามาจากประตูบ้านก็จะเจอกับโซนตรงนี้ซึ่งจะเจอกับซาลซ่าโอ้ยตายแล้วต้อนรับมานี่เป็นโซนโปรดของซาลซ่าเขานะคะเขาจะชอบกระโดดขึ้นมาแล้วก็มานอนตรงนี้ค่ะคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าหินน่ะมันจะเย็นๆเขาก็เลยชอบมากแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะไว้เก็บเอกสารต่างๆนานาที่เป็นใบๆแล้วก็ตรงเนี้ยจริงๆเอาไว้ใส่ของแต่ว่าเนื่องจากใส่รองเท้าไม่พอก็เลยกลายเป็นตู้เก็บรองเท้าตรงนี้ก็เป็นโซนตู้เก็บรองเท้าซึ่งมีการออกแบบให้ตรงเนี้ยสามารถที่จะนั่งใส่รองเท้าได้อะไรได้นะคะส่วนกระจกตรงนี้เนี่ยพูดเลยว่าเพิ่งมาติดค่ะเพราะว่าหลังจากใช้ชีวิตอยู่บ้านสักพักก็รู้สึกว่าแบบเราไม่สามารถที่จะแบบว่าดูได้ว่าทั้งตัวเราใส่อะไรก็เลยอันเนี้ยเพิ่งมาติดเพิ่มนะคะให้สามารถส่องได้ว่าวันนี้ทั้งตัวจะเป็นยังไงใส่รองเท้าคู่ไหนดีแบบนี้นะคะส่วนชั้นตรงนี้ก็เป็นชั้นที่วางของโชว์ของต่างๆนะคะเริ่มที่ชั้นนี้ที่ดูจะรู้เรื่องที่สุดก็คือเป็นรูปงานแต่งของไอซ์กับพี่โตน่ารักมากๆไอซ์จัดเองแหละค่ะส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชั้นหนังสือของพี่โตเขานะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่ายังจัดไม่เสร็จคือจริงๆเนี่ยมันควรจะต้องเป็นสีแบบไล่ขาวดำทั้งแผงแต่ว่าเนี่ยเป็นหนังสือที่ซื้อมาใหม่ก็เลยมาตั้งตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นชั้นที่แบบว่าเป็นเก็บกล้องแล้วก็มีรูปในหลวงรูปพ่อแม่พี่โตอะไรแบบนี้นะคะส่วนทั้งหมดตรงนี้ก็คือเป็นเรือสำเภาซึ่งมีน้องเอกนะคะที่ออฟฟิศให้มาค่ะส่วนข้างล่างตรงนี้เคยเป็นที่เก็บของมาก่อนนะคะแต่เนื่องจากว่ารองเท้าของดิฉันนั้นมันเยอะมากเลยก็เลยทำการอะแดปนะคะให้กลายเป็นชั้นเก็บรองเท้าซึ่งเห็นได้ชัดว่าเต็มแล้วจ้าจบจากชั้นตรงนี้ต่อไปก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะซึ่งเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นขาวแล้วก็ดำโดยเราจะกั้นโซนเนี้ยค่ะด้วยประตูกระจกเผื่อว่าเวลาทำอาหารเนี่ยค่ะกลิ่นจะได้ไม่ออกมาก็ปิดประตูตรงนี้ไปได้เลยนะคะแต่ว่าเราจะวกกลับไปตรงโซนโซฟาก่อนตรงนั้นขอพักไว้ก่อนตรงนี้คือโซนโซฟานะคะเป็นโซนที่ไอซ์กับพี่โต้ใช้ชีวิตอยู่มากที่สุดทาปาสก็เช่นกันมานั่งจองตรงนี้ไว้เลยนะคะเป็นโซนที่ไอซ์กับพี่โต้จะมานั่งดูซีรีส์ตลอดเวลาบ่อยมากทุกวันต้องดูซีรีส์ไม่ก็ดูหนังไม่ก็ดูอะไรก็ได้ตรงนี้เป็นจุดที่แบบใช้ชีวิตเยอะที่สุดซึ่งโซฟาตรงนี้เนี่ยเป็นโซฟาหนังนะคะเป็นรูปตัว L ซึ่งไอซื้อมาจากงานบ้านและสวนเป็นของยี่ห้อ JAS ซึ่งพูดเลยว่าดีมากมันนุ่มมากมันนั่งสบายและราคามันไม่ได้แรงอย่างที่คิดไว้นะคะมันเป็นราคาที่แบบพอเอื้อมถึงได้แล้วก็หนังกับคุณภาพดีมากเลยแต่ตรงเนี้ยมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าโซซ่าเคยมาตรงนี้ทุกคนมันก็จะมีกลิ่นทุกวันนี้ก็ยังมีกลิ่นฉีดซาลซ่าอยู่แต่ว่าก็พยายามที่จะทำความสะอาดแล้วก็พยายามจะถามเหมือนกันว่าถ้ามันสามารถซื้อหนังมาเปลี่ยนได้ไหมเพราะมันแบบเป็นฉีดซาลซ่ามากๆจริงๆแล้วก็จะมีหมอนนะคะเป็นหมอนแบบนี้กำมะหยี่ซึ่งไม่ค่อยเวิร์กกับบ้านไอ้เลยพูดเลยค่ะเพราะมีแมวใช่ไหมมันก็จะมีขนนะติดไปหมดคิดว่าอันนี้เดี๋ยวต้องโหลดทิ้งเพราะว่ามันแบบไม่สะดวกกับบ้านเอาเลยแล้วก็จะมีกองผ้าห่มค่ะเป็นของจำเป็นเพราะว่านั่งดูหนังหนาวๆเนาะมันก็ต้องมีห่มผ้ามันก็จะสบายซึ่งผ้าเนี่ยก็แบบมีหลากสีซึ่งพยายามให้คุมธีมนะคะแล้วก็มีอันนี้คือต้องขอเล่าจริงๆเพราะวันแรกที่ได้มาตลกมากเพราะว่าทาปาสก็มาเล่นกับอันนี้นึกว่าเป็นแมวอีกตัวแต่ซาลซ่ากลัวหมอนอันนี้มากทุกคนกลัวจนขนพองอ่ะขู่อ่ะคือนางนึกว่านี่เป็นแมวยักษ์คือแบบขู่แบบขนฟูมากคือแบบนั่นคือครั้งแรกที่เห็นซาลซ่าขู่อะไรบางอย่างซึ่งขู่หมอนตลกมากคือหน้าเหมือนซาลซ่ามากจริงๆทุกวันนี้นางก็ยังมีความแบบงงๆอยู่ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยตลกมากพี่โต้ก็เลยขอสั่งว่าให้คว่ำหน้าแมวอย่างเท่านั้นเพราะไม่อย่างนั้นแมวจะไม่มาเล่นกับพวกเราเพราะว่ากลัวแมวอีกตัวบนโต๊ะตรงนี้ก็จะมีรีโมทนะคะนี่เป็นรีโมทของทีวีส่วนอันเนี้ยเป็นรีโมทของผ้าม่านซึ่งพูดเลยว่าไอก็ภาคภูมิใจเพราะว่าเนื่องจากว่าโถงเราสูงมากผ้าม่านเราก็ยาวมากไม่สามารถที่จะเปิดเองได้เพราะฉะนั้นต้องใช้รีโมทค่ะทุกคนกดซื้อนางก็จะเปิดค่ะทุกคนยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวงมากจริงๆแล้วก็จะเห็นผนังที่มีคิ้วที่มีฟ้าของเรานะคะ
แล้วก็มีดิฟฟิวเซอร์เพิ่มความหอมให้บ้านนะคะเทียนหอมก็มีนะคะแล้วก็กล่องทิชชู่ก็ต้องเป็นอะไรให้ลายเข้ากับอันนี้นะคะส่วนอันนี้มาซื้อมาฝากค่ะเลยต้องวางไว้แม้จะไม่เข้ากับบ้านก็ตามต่อที่โซนโต๊ะทานข้าวตรงนี้นะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยในการออกแบบตรงนี้มันคือจะมีไฟลงมาแต่เผอิญว่าช่างแอร์ติดแอร์ตรงนี้นะคะมันเลยไม่มีพื้นที่ให้ห้อยโคมไฟลงมาก็เลยไม่เป็นไรไม่ต้องมีโคมไฟก็ได้แต่ว่าโต๊ะทานข้าวก็อยู่ตรงนี้อยู่ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นโต๊ะใหญ่ไซส์ใจแอนมากๆและภูมิใจมากเพราะเป็นหินอ่อนทั้งอัน เดินหาจนขาลากเพื่อให้ได้สิ่งนี้มาเพื่อให้เข้ากับบ้านนะคะอ้อ แล้วก็เก้าอี้เนี่ยพูดเลยว่าเป็นสิ่งที่แพงเก้าอี้ที่ดูดีคือแพงอันนี้คือซื้อมาตอนลดประมาณ 70%เพราะว่าเหลือประมาณหลักพันประมาณ1,000 หรือ 2,000 บาทไม่รู้แต่ว่าแบบ ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเก้าอี้แพงจนกระทั่งทำบ้านแล้วก็รู้ว่าเก้าอี้แพงซึ่งอันเนี้ย แนะนำว่าให้ไปซื้อแบบตอนลดล้างสต็อกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนหรือไม่ก็เอาเก้าอี้ธรรมดาไปถ้าเกิดต้องการจะเก้าอี้แบบเอะอะเรื่องใหญ่ให้มันดูแพงมันก็จะแพงจริงค่ะซึ่งปัญหาของการมีแอร์ตรงนี้ก็คือว่าอาหารเย็นเร็วมากคือถ้าเกิดว่ากลางอาหารปุ๊บอะต้องรีบกินเพราะว่าแอร์พัดอาหารเร็วมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็จะมีกีตาร์ตรงนี้เป็นของสามีของดิฉันนะคะแล้วก็จะมีอันนี้ค่ะเอาไว้เปิดในวันที่ไม่เปิดแอร์แล้วก็มีอันนี้เป็นห้องน้ำของทาปาสแล้วก็มีอันนี้เป็นเครื่องปรับอากาศของเสี่ยวมี่ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ซึ่งเราตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อกลบความรกต่างๆในบ้านซึ่งพูดเลยว่าประสบความสำเร็จมากค่ะเพราะว่าของที่รกทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ในตู้นี้เท่านั้นเลยรกแต่พอปิดปุ๊บก็จะกลายเป็นไม่รกทันทีนะคะข้างล่างเป็นความรกเป็นของสะสมของไอนะคะคือไอเป็นโรคชอบเก็บถุงค่ะทุกคนเนี่ยก็เลยมีถุงเต็มไปหมดเลยนะคะคิดว่าเดี๋ยวต้องหาทางกำจัดบ้างแล้วเพราะว่ามันแบบเยอะมากจนเกินไปมากจนเกินความพอดีแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราสามารถปิดกำจัดความรกได้นะคะแล้วก็จะเข้าสู่โซนตรงนี้ซึ่งตรงนั้นเป็นห้องเก็บของแล้วก็เป็นบันไดขึ้นชั้น2ไปนะคะส่วนตรงนั้นก็คือจะเป็นตู้อบแมวก็คือเป็นที่ทำให้ซาซ่ากับทาปาสแห้งนั่นเองนะคะเป็นที่เป่าขนก็จะมีของแมววางกระจายไปทุกที่นะคะนี่เป็นกล่องของทาปาสน้ำของทาปาสแล้วก็เทียนของทาปาสแล้วก็มีอันนี้เป็นที่รับเล็บของทาปาสแล้วก็มีอันนี้เป็นโซนอาหารของทาปาสส่วนมุมตรงนี้เป็นมุมรกของบ้านค่ะทุกคนก็คือการใช้ชีวิตในบ้านมันต้องมีของและไอก็เป็นคนของเยอะพี่โตก็เป็นคนของเยอะเพราะฉะนั้นมันต้องมีโซนที่แบบเอาไว้แบบปล่อยของเอาให้พวกเราเก็บของซึ่งเนี่ยมันเป็นการเก็บของที่แบบกันไกลแล้วก็เป็นของขยุ่มอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีเป็นแก้วน้ำได้ไงก็ไม่รู้ของกินขวดต่างๆที่กดน้ำร้อนแล้วก็มีแผงแมกเนตต่างๆขึ้นไปแล้วก็มีโซนของพี่โตเขาทั้งหมดส่วนข้างล่างจะเป็นโซนของฝากเครื่องปิ้นไม้ตกแมวไฟหมามีที่เก็บขวดน้ำที่เก็บของแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นตะกร้าที่เอาไว้ใส่ของนี่เพิ่งมาใหม่ก็จะมีแบบเครื่องสำอางเต็มไปหมดซึ่งแต่ก่อนอ่ะมันเคยวางอยู่บนโต๊ะกินข้าวของทุกคนแล้วมันก็แบบวางแล้วมันก็แบบไม่เคยเรียบร้อยสักทีโต๊ะทานข้าวเลยกลายเป็นโต๊ะวางของอะไรก็เยอะแบบโอเคเราจะไม่วางของบนโต๊ะทานข้าวเราจะเอามันรวมขยุ่มอยู่ตรงนี้ซึ่งมันก็เลยแบบขยุ่มหนักเลยตอนเนี้ยมีแต่ของเต็มไปหมดเลยค่ะต่อกันที่โซนห้องครัวก็จะเป็นโทนสีขาวดำแบบนี้นะคะผนังก็ยังคงเป็นลูกฟักเหมือนเดิมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเอาไว้วางของกินค่ะเป็นของกิน จิ๊บต้อยจุบจิบแล้วก็มีหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนถ้วยถังกระมังหม้อมีดเมื่อตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ที่เอาไว้ทำอาหารคือตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องดูดควันสามารถดูดควันขึ้นไปได้แล้วก็นี้เป็นแบบเตาแก๊สแบบเป็นไฟนะคะไม่ได้เป็นเตาไฟฟ้าแล้วก็มีตรงนั้นเป็นตู้เย็นซิงค์ล้างจานแล้วก็ไมโครเวฟแล้วก็เตาอบเป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะและตรงนี้ก็จะมีเป็นห้องน้ำ1 ห้องนะคะอีกฝั่งก็เป็นที่เก็บของแล้วก็เป็นลิ้นชักเหมือนกันค่ะแล้วก็จะมีรถเข็นคันนี้นะคะที่เอาไว้วางจานที่ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็นประตูลับเลยนะคะเพราะเหมือนผนังมากๆก็เปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับห้องที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือห้องของซาซ่าทาปาซึ่งนี่คือการเปิดไฟแบบจัดเต็มคือจริงๆห้องซาซ่าทาปาสคือเวอร์มากมีไฟในตู้มีไฟต่างๆนานาด้วยซึ่งไม่เคยได้เปิดเลยแล้วก็จริงๆแล้วห้องนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็นห้องนอนนะคะจริงๆคือสามารถทำเป็นห้องนอนได้แต่เนื่องด้วยว่าไอ้ก็ไม่ได้จะมีใครมานอนห้องนี้แล้วก็เลยให้เป็นห้องของซาซ่าทาปาสไปก่อนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ทำบ้านไม่ได้มีความคิดนี้อยู่เลยห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบนั่งเล่นเป็นห้องสันทนาการต่างๆนานาแต่ว่าพอมีซาซ่าทาปาสปุ๊บก็คือห้องนี้ตกเป็นของซาซ่าทาปาสอย่างสมบูรณ์แบบมีกรงที่เคยซื้อมามีคอนโดแมวมีห้องน้ำอวกาศมีที่ให้อาหารมีทุกอย่างที่เป็นของแมวในตู้ก็มีแต่ของแมวและก็ของแมวแล้วก็ของแมว
ฟ้าโอ้ยฟ้า ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็เป็นห้องสันทนาการจริงๆค่ะเพราะว่าไอก็ชอบมาใช้ชีวิตคลุกอยู่ในห้องนี้มากๆโดยที่ตรงเนี้ยมันเป็นของที่ตั้งใจซื้อให้ซาซ่านั่งแต่ซาซ่าทาบาสไม่มีใครนั่งเลยไอก็จะชอบมานั่งตรงนี้เล่นมือถือ ตอบไลน์ตอบแชทตอบสตอรี่ตอบคอมเมนต์ต่างๆแล้วก็ให้แมวอ่ะ มันมาเกลือกกลัวกับเราซึ่งตรงเนี้ยเป็นที่นั่งของไอนะคะไม่ใช่ที่นั่งของแมวส่วนกรงตรงนี้ซื้อมาเพราะว่าไปอ่านในเน็ตมานะคะเขาบอกว่าตอนที่แมวตัวใหม่มาให้ขังแมวตัวใหม่ไว้ในนี้ก่อนเพื่อที่ว่าจะได้ค่อยๆทำความเคยชินกับตัวเก่าก็กะว่าจะมาขังทาบาสแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะขังทาบาสได้แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงใจก็อ่อนไม่สามารถขังน้องในนี้ได้ก็เลยปล่อยให้นางเพ่นพ่านทั่วบ้านเนี่ยค่ะมีกรงนี้ที่บ้านใครต้องการซื้อกรงต่อสามารถบอกได้นะคะเย้แล้วสำหรับชั้น1ที่บ้านของไอก็จะเป็นประมาณนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วมีอีก1จุดที่อยากจะโชว์มากๆเพราะเพิ่งซ่อมแซมไปก็คือตรงนี้ค่ะดูนะเห็นปะไฟมันติดเองอัตโนมัติค่ะทุกคนซึ่งขอบอกเลยว่าเป็นการพัฒนาที่เกิดจากความผิดพลาด เนื่องจากว่าบ้านไอเนี่ยจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดเดินเข้าอ่ะ มันต้องไปเปิดไฟกลางบ้านคือสวิตช์มันอยู่กลางบ้านคือไม่เมคเซนส์สุดๆคือคนเราควรจะเปิดประตูบ้านมาแล้วมีสวิตช์ให้กดเปิดไฟได้แต่บ้านไอ้อะไม่มีก็เลยรู้สึกว่ามันแบบมืดๆเวลาขนของก็คือลำบากต้องแบบเดินผ่านไปถึงกลางบ้านก่อนค่อยเปิดไฟได้ก็เลยมีการแก้นะคะเป็นการปรับระบบทำให้ไฟตรงนี้เป็นไฟอัตโนมัติพอเปิดประตูปุ๊บเราเข้ามาปุ๊บไฟมันก็จะเปิดปึ้งแต่ว่าเรากลับบ้านมาตอนกลางคืนบ้านเรามันก็จะไม่มืดนะคะก็พูดเลยว่างานบ้านเนี่ยเป็นงานที่ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นจริงๆต้องมาทดลองอยู่ต้องมาทดลองใช้ต้องมาทดลองอยู่อาศัยถึงจะรู้ว่าอะไรที่มันผิดอะไรที่มันพลาดแล้วก็ต้องค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆซึ่งอันนี้ที่แก้นะคะที่เขามาติดตั้งให้เป็นของจาก S2M นะคะเป็นของน้องขมิวค่ะสำหรับวันนี้ไอก็มาพาทัวร์บ้านชั้นล่างให้ดูกันประมาณนี้นะคะหวังว่าจะจุใจก็พยายามแบบเปิดให้ได้มากที่สุดที่จะเปิดได้แล้วนะคะยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบจะถูกใจกันแล้วกันถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากดูบ้านโซนอื่นจะมีโซนนี่เคเปิดให้ดูได้ก็คือเป็นโซนทำงานของไอนะคะแล้วก็ห้องแต่งตัวของไออะไรอย่างนี้ก็กดไลค์กันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวจะพยายามเปิดให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ